กลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่นัดที่เพิ่งเจอโอเอซิสเล็กๆเริ่มคิดถึงการพักพิงสำหรับคืนนี้เขาจึงออกเดินสำรวจรอบๆหินและเนินทรายเก็บกิ่งไม้แห้งก้อนหินและใบปาล์มที่ลมพัดมานัดค่อยๆวางโครงไม้พิงเข้ากับหินใหญ่แล้วใช้เถาวัลย์จากริมน้ำเพื่อผูกให้แข็งแรงก่อนปูพื้นด้วยใบปาล์มให้หนานุ่มเมื่อแสงเย็นกลายเป็นสีม่วงน้ำเงินเพิงพักที่ไทยง่ายๆของนัดก็ดูอบอุ่นขึ้นทันทีเขานั่งลงใต้หลังคาไม้ดูท้องฟ้าที่ไล่สีอย่างสงบรู้สึกปลอดภัยอีกครั้งในมุมเล็กๆของทะเลทรายกว้างใหญ่ใบนี้กดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามชีวิตบนเกาะของนัทต่อไปด้วยนะครับ